นี้จะมาทำอะไรนะทำเสียงให้เสียงประกอบเบาเสียงให้เฟดไปทีเฟดเข้าเฟดออกเฟดซาวตอนแรกก็เอาภาพเข้ามาก่อนเอาวิดีโอเข้ามาวิดีโออันนี้อันเดิมปิ้งสวยงามดีแล้วก็ปิดเสียงมันซะไม่อยากใช้เสียงมันไม่ชอบนี่don't use audio ไปต่อไปก็เอาเสียงที่โหลดจาก YouTube มาใส่เข้าไปโอ้ดีนะเพลงเล็กๆนี่มันเหมือนกับเป็นลำโพงให้ปิดเปิดหรือเปล่าเปล่ามันเป็นแค่วัตถุให้จับให้เห็นว่ามียังไงก็ไม่เห็นตอนอ่านก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นแค่เป็นวัตถุให้ดูว่ามีตัวตนอยู่ในนั้นเริ่มได้ครอบซะหน่อยโอ้โหมันขยับตาม ชอบขยับตามเปิดดูก่อนเป็นยังไงเอาเป็นไปค่อยแล้วค่อยดึงมาดังโอเคไหมก็เข้าไปส่วนของเสียงแล้วเป็นแค่ไปส่วนของเสียงในวิดีโอก็ทำในวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะก็กระดับพื้นที่เข้าไปนั่นแหละแล้วก็ audio effect ทำเฟดเบาก็เป็นเฟดเอาท์ใส่ตอนต้นเฟดเอาท์ใส่ตอนต้นมันจะงงเลยจะใช้ได้ไม่เป็นไรเอาไปสัก2 วิก่อนแล้วกันแล้วค่อยเบานะ2 วิก่อนแล้วกันแล้วค่อยเบาแล้วก็เบาเอาเบาเหรอเบาเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์วะปกติเพราะนี่ลบร้อยคือเงียบกริบเลยเอาลบ50ถ้ากันลบ50มาฟังดูอันนี้คือช่วงที่มันบังคับอยู่ก็จะอยู่ที่ไอคอนนี้ใช่ไหมใช่อันนี้คือปกติเป็น2 วิ1 2แล้วก็เบาแล้วก็พอหลุดปุ๊บก็ดังขึ้นมาใหม่ถ้าเราอยากจะให้มันเบาไปตลอดทางเราก็ต้องใส่ Effect Amplify จาก Current จาก Cursor Position ไม่เป็นไรจัดมาคืออะไรเหรอ Amplify นี่คือลดเสียงเสมอเลยลดไปตลอดตลอดเรื่องแต่จริงมันอันเดียวกันนะใช่ไหมมันไม่ได้ชื่อว่า Amplify หรอมันก็ Amplify เหมือนกันนะอันนี้มันก็ดัง2 จุดได้เหมือนกันนี่วะก็ไม่รู้ล่ะอันนี้ก็ดัง50ใช่ไหมเพราะมันจะต้องดัง50ไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่มาลบหรือว่ะเฮ้ยนี่มันเดซิเบลว่ะมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนยังไงไม่รู้สินี่มันโวลูมเดซิเบลเหมือนแหละก็หมายถึงว่าเป็นโวลูมไม่ใช่เอฟเฟกต์ตอนแรกมัน100ใช่ป่ะไม่ใช่เอฟเฟกต์เฟดอินเฟดเอาท์ไงมันเป็นแค่เหมือนกับตะกี้มันเป็น100ป่ะตะกี้ default เป็น100ป่ะจำไม่ได้อะเอามาต่อการกดอันนี้ลองดูฟังก่อน1 2เฟดลงโอ้โหเร่งดังแสดงว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ละ amplify นี่ไม่ใช่แล้วว่ะกลายเป็นไอ้นี่มันเป็นคุมโวลูมมันเป็นคนละแบบบวก50มั่งอันนี้คือเป็นบวก50ไงอันนี้เป็น audio volume audio volume เหมือนกันกลายเป็นโทษทีลบ50ต้องลบ50ไม่เคยใช้นี่หว่าพอบวก50เสียงระเบิดเลยทีนี้เข้ามา1 2 วิแล้วก็เฟดลงทำไมเงียบไปเลยเฟด50เยอะไปมั้งลองไปดูสิว่าหลังจากแต่มันคนละสำคัญหลังจากเฟดแล้วเฟดลงมาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ลบ50เหมือนกันนี่เนี่ยมันน่าจะคุมที่50เรื่องนี้จะแล้ว amplify มันไม่เหมือนกันแล้วล่ะกูใช้เฟดก็ได้ทำไมมันไม่รู้เดี๋ยวไม่เคยใช้แล้ว amplify คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะต้องมีการเซตหรืออะไรหรือเปล่าคือวิธีการใช้ไม่เหมือนกันงั้นก็ copy นี่แล้วกันแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบนิ่งแบบไม่เป็นไปไหนก็ลบทั้งหมดทิ้งเลยก็ให้กลายเป็นลบ50อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวดูยืดให้เต็มใช้ได้ไหมเฟดเอาท์เวฟทำไม่ต่อนะเฟดเอาท์เวฟ2ก็คือก๊อปไอ้นี่มาเลย2 วิเฟดลง
เอาเงียบไปเลยอ่ะ เฮ้ยกูว่าเพลงมันก็เงียบเองเพลงมันเงียบอยู่แล้วเปล่า ไม่ใช่สิมัน50เท่ากันมันน่าจะตะกี้ก็ยังดังดีกว่านะอืม อ้าวมันเบิ้ลกันเหรอไม่แต่จริงๆ-50นี่หนักมากแล้วลองฟังแต่ช่วงที่-50ดิลองเลื่อนมาลองเลื่อนเคอร์เซอร์มาเริ่มฟังแต่ตอน50เลยฟังที่50เลยเหรอฟังแบบธรรมดากับ50ไงมีช่วงว่างนิดนึงช่วงนี้เงียบเลยอ่ะหรือการใส่เข้าไปปุ๊บมันจะไปคุมทั้งหมดเลยมันก็น่าจะตามเวลานี่นะหรือว่าเพลงช่วงนี้มันเบาวะเพลงเบาไหมก็ปิดเด็กปิดตาเสียงให้หมดเลยพอเจอนี่ปุ๊บเงียบกริบเลยกลายเป็นเดซิเบลติดลบจริงๆเลยอ่ะมัน-50แต่การลบของเฟสกับลบของไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นไม่เหมือนกันก็ได้นะก็คือแต่นี่เราก๊อปมาแล้วนะ-50นี่เยอะมากนะเพราะปกติแล้วลบอย่างลบมากก็แค่20นี่ก็ลบคือแต่หน่วยไม่เป็น-50นี่แทบจะหมดเลยนะเดซิเบลอ่ะทำไมเฟดเอาท์มันลองดูหน่วยด้วยลองดูหน่วยของเฟสเอามันก็หน่วยนี้แหละเดซิเบลอันนี้ Final Volume เพียงแต่มันนี่ไงเหมือนกันอ่ะ0 กับ 50 150เนี่ยเพียงแต่ทำเป็นช่องให้เราใส่แค่นั้นเองแต่เราคีย์ลงไปใส่ซิมิโคลอนได้เฮ้ยทำไมมัน Audio หรือว่ากูใช้เอฟเฟกต์อันนี้ทุกทีกูทำไม่ใช่นี่วิดีโอเอฟเฟกต์ไม่กูกำลังดูว่าทุกทีกูทำเสียงเบาทำไงทำเสียงเบาทำเสียงเบากูลดที่วิดีโอเลยใช่กูลดที่ตัววิดีโอเลยแต่ทำใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้หรอหรือว่าหน่วยไม่เท่ากันงั้นก็-10เอามาดูก่อนแล้วกันดูได้ว่ามันยังไงว่ามันหน่วยมันยังไงกันแน่วะเนี่ยเหมือนเสียงแตกด้วยนะเนี่ยอันนี้ลำโพงอาจจะระห่วยกันได้ไม่เห็นรู้สึกว่ามันผ่านเปลี่ยนเพลงได้ไหมลองดูเพลงอาจจะลองเปลี่ยนเพลงเลยเพลงอาจจะไม่มงคลก็ได้ดีลิทเพลงทิ้งไปเอาเพลงใหม่มาเอาเพลงอะไรดีอะเพลงอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เพลงธรรมดาเพลงแบบตุ้งหนิงตุ้งหนิงเหรอเพลงที่เป็นเพลงไงไม่มีอะเด็กเป็นคนชอบคนนักไม่ฟังเพลงอะก็ได้นะอันนี้แหละเริ่มเดี๋ยวก่อนดินี่มันมีเดซิเบลไหมมันก็มีเหมือนกันนี่หว่าตัวมันเองก็มีเดซิเบลอยู่แล้วหรือว่าเราลดเอาตัดเป็นท่อนๆแล้วลดเอาโอ้ยยากนะลองใช้ดูก่อนลองดูคือมันใส่เอฟเฟกต์เพราะทุกทีแหละทุกทีที่ใช้ก็คือมึงลดเสียงไปเลยใช่ไหมเป็นแบ็คกราวด์แล้วก็ทำให้มันดังขึ้นมาใช่ไหมใช่กะให้จะทำขึ้นดังขึ้นมาก็จริงนะแต่ความจริงตอนนี้ก็ใช้วิธีตัดเอาไงแต่อยากได้เป็นเฟสไงใช่ค่อยๆเบาค่อยๆดังขึ้นคือไม่ให้ตกใจไม่ใช่เดี๋ยวโป๊ะขึ้นมาเลยมันต้องค่อยๆเฟดไปเนี่ยมันจะดีกว่าอย่างสมมติว่าเราเบามาตลอดไงแล้วก็จะจบเพลงปุ๊บทอไตเติ้ลท้ายวิดีโอขึ้นมาปุ๊บก็ค่อยเฟดค่อยดังขึ้นนอร์มันไนท์ออดิโอเฮ้ยมีนอร์มันไนท์ด้วยนอร์มันไหลด้วยเฟดเราเอาขึ้นมาก่อนแล้วกันนะเอาให้ครบเฟดเอาถูกป่ะถูกไหมเราจะให้มันเอาเฮ้ยวิดีโอมันยาวไปเอาจากเป็น0เป็น0คือเสียงเต็มของวิดีโอเสียงเต็มเป็น-50-50เอามาดู-50แต่อยากจะคงเสียง-50ไว้จริงๆมันก็น่าจะได้นะเราก็ปี้เอฟเฟกต์มามันอันเดียวกันนี่ตัวเลขก็ชุดเดียวกันทำไมมันถึงไม่แสดงผลมันก็น่าสงสัยอยู่นะต่อมาลอง
เงียบไปเลยอ่ะกลายเป็นเงียบเลย หรือว่ามันบวกกันเหรอสองอันมันเอฟเฟกต์บวกกันเหรอเงียบไปเลยกลายเป็นว่ามันเหมือนอ๋อหรือว่ามันเป็นไอ้นี่วะมันจะต้องมันอยากได้ค่า2เลขอ่ะมันไม่มีเลขเดียวมันเลยแกล้งเราอ่ะ เราเป็น50ลบ50ไปหา50เฮ้ยก็เงียบอยู่ดีว่ะทำไมมันเงียบว่ะเอาเดียวแล้วนะนี่เหลือแต่เงียบเลยทำไมเฟดอินเฟดเอาเป็นเลขเสมอไม่ได้เลยเหรอทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่เคยคุมเสียงด้วยไอ้นี้นะมีแต่เฟดอินเฟดเอาไม่มีวอลลุ่มเลยว่ะหรือว่ามีฟังก์ชันอื่นหรือดีเลยดิเตอร์หรือมันให้ใส่แค่อันเดียวพอใส่ไปอีกอันมันไปบวกกันหรือเปล่าปกติถ้าไม่ซ้อนกันก็จะไม่บวกนะแต่นี่มันเหมือนไม่บวกนะต่อให้เราปิดเราเอาให้เหมือนแล้วลบมันก็จริงไปเลยเนี่ยเอาแค่เนี้ยดูได้ว่ามันจะนั่นไหมมันเงียบเลยนะมันดับไปเลยนะเอ้าทำไมอ่ะบั๊กเหรอเป็นจุดหนึ่งอ่ะเป็นจุดหนึ่งเงียบอยู่ดีเงียบอยู่ดีว่ะลบ50นี่มันรุนแรงนะพูดถึงอ่ะไม่แต่ตะกี้มันคือ default มันเป็น100มันแค่เป็นแบบเหมือนอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ทำไมมันดับสนิทเลยวะเฟดอินเฟดเอาเฟดอินเนี่ยมันก็100มันแค่เป็นหน่วยมันไม่ได้เป็นหรือว่าในนี้มันแบบลบให้แบบกูว่ามันแบบลบแบบเกินคือลบเกินอ่ะกูรู้แล้วงั้นแสดงว่ามันไม่ใช่50สิ2แสดงว่าลบ50อ๋อเข้าใจคือจริงๆเสียงจริงเราอาจจะเป็นเสียงแค่5เดซิเบลแต่มันบอกว่าให้ลบ100ไปถึง0มันก็เลยไม่มีมันเลยไม่ค่อยเห็นแต่จริงๆอ่ะแค่ลบ10เสียงเราก็เงียบแล้วลองดูงั้นวิธีเราก็ต้องรู้เราก็ต้องเอาเป็นลบให้ได้เท่าที่เราพอใจก่อนลบ10ว่าใช่แหละนี่ลบ10นะอันนี้เราก็เอาใหม่คราวนี้เราเป็นจาก0คือเสียงปกติใช่ไหมไม่บวกเลยไปหาลบ10ไปหาลบ10ใช่แล้วแหละมันหน่วยเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าลบ10คือลบ50มันรุนแรงเกินไปคือเอฟเฟกต์มันไม่สนใจเสียงเลยไงมันเอาแบบตั้งแต่ลบ100จนเหลือ0อย่างเงี้ยมันเลยเราไม่รู้สึกลบ50จริงๆก็ยังเยอะอยู่ดีเพราะแสดงว่าเดซิเบลมันตรงกันนั่นแหละถูกแล้วล่ะอันนี้นะมันก็จะมาเป็น0ใช่ไหมแล้วเจอไอ้นี่มันเฟดจาก0ให้ลดลงอีก10เดซิเบลแล้วก็นี้ก็คงไว้10เดซิเบลอันนี้ไม่ใช่เนี่ยคงไว้10เดซิเบลไปเรื่อยๆถูกแล้วล่ะตะกี้ตัดทิ้งใหม่ไม่เอาแล้ว เริ่มใหม่ตรงนี้เนี่ย1 2คือเฟดแล้วก็คาไปถูกแล้วล่ะถูกแล้วล่ะก็คือ50มันเยอะไปเลยมันเลิกไปเลยก็ถูกแล้วล่ะเพียงแต่เราก็ต้องถ้ากับว่ามึงไปลบข้างนอกตัววิดีโอใช้เท่าไหร่แล้วก็มาลบเท่านี้เป็นมาตรฐานว่าลบประมาณ10นะอย่างเงี้ยอย่างนี้เราเอา copy ตัวนี้มาปิดท้ายแล้วก็ให้เสียงดังขึ้นจ้าก็ได้ลองดู copy เอาสั้นหน่อยจะได้เห็นแพ็คอันนี้เอาสัก5 วิแล้วกันปิด05 enter อันนี้ก็จะเป็นลบ10ไป0ลบ10กลับมาเหมือนเดิมบังไป0นะ
ถูกต้องไหม สวยงามไหมตามทฤษฎีเบาดังแล้วค่อยดังขึ้นมาอีกทีอันนี้ก็จบการเฟดอินเฟดเอาท์ที่เราจะใช้ฟิลเตอร์ของการเฟดอินเฟดเอาท์ช่วยในการลดเสียงแบบค่อยๆลดหรือค่อยๆดังหรือค่อยๆเบาลองดูแล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นสำเร็จรูปแหละใช่เพราะถ้าไปใช้ตัดถ้าใช้ตัดเสียงหลายๆอันก็เสียงไม่ต่อกันถ้าใช้ระบบตัดใช้ระบบต่อใช่ถ้าใช้ระบบเสียงจะไม่ต่อกันอันนี้จะแบบเพลงดำเนินเพลงจะเพลงมันจะถูกตัดท่อนด้วยทำให้ลำบากแต่จริงๆก็คือตัดได้เหมือนกันแหละตัดเวลาตัดปุ๊บก็เป็นชิ้นๆอยู่ดีมันก็ต่อกันอยู่ดีแต่ใช้วิธีนี้สะดวกกว่าการเฟดเอาเพราะว่านั้นมันเฟดไม่ได้มันได้แค่ลดเสียงถ้าเราทำอยู่ข้างนอกอะถ้าลดเดซิเบลของเสียงปกติที่อยู่ข้างนอกมันจะลดได้แต่เสียงแต่เฟดอินเฟดเอามันจะช่วยในการเข้าสวยค่อยๆลดหรือว่าค่อยๆเพิ่มเราก็จำไว้ว่าที่ลบเพราะทุกทีใช้ก็ใช้จะเฟดอินเฟดเอามันแบบลบร้อยเป็น0เป็น100ไปเลยไหมดูไม่รู้คือให้หมดไปเลยไม่ว่าจะเสียงเท่าไหร่จริงๆแล้วลบ50นี่มันรุนแรงเกินไปทำให้เสียงหายไปเลยเพราะเดซิเบลเสียงคู่รู้สึก30มั้งใช่ไหมที่เห็นเคยในมันจะ30เสียงคุยเราเนี่ย30เดซิเบลนะจบ1อันจบการเฟดเสียงตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยทำได้แล้ว